สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้มาอยู่กับการรีวิวตัวละคร CCG ที่หลายคนรอคอยอาริมะเขียวครับอาริมะครึ่งปีเนาะตัวมันเนี่ยเรียกว่ามาช้ามากนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวครึ่งปีมันก็ต้องมาตามเทศกาลเนาะแต่มันมีตัวหลายตัวที่มันโดนรัดขึ้นมานะครับให้มันเท่ากับเบสเดเชนทำให้ตัวมันเนี่ย CP น้อยครับ27แล้วก็แต่ว่าในส่วนของความสามารถเนี่ยยังคงเก่งอยู่นะครับ ความสามารถหลักๆของมันเนี่ยคือการปาบอลเนาะที่มันแรงก็คือการปาบอลซึ่งการปาบอลเนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อตัวละคร CCG ของเรานะครับตัวไหนก็ได้ทำดาเมจได้ครบ3ครั้งทำดาเมจเข้าได้ครบนี่หมายความว่าต้องตีเข้าตัวเนาะไม่ติดโล่นะครับครบ3ครั้งปุ๊บอาริมะจะปาบอลทันทีแล้วทุกครั้งที่ปาบอลเนี่ยจะเสีย1สแต็กเนาะถ้าครบ3สแต็กแล้วก็จะเริ่มเก็บใหม่นะครับระหว่างที่มีสแต็กอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเก็บเพิ่มได้เนาะนี่ความสามารถคร่าวๆ ส่วนตัวเซลล์ประจำตัวนะครับสามารถหาได้จากทำกิจกรรมริบบิ้นเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีแพงในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเป็นเมน CCG แล้วอยากเล่นก็คิดว่าน่าจะต้องใช้นะครับ CP มันก็น่าจะเพิ่มมาอีกหลายพันนะครับส่วนในเรื่องของทีมนะครับเราจะใช้เป็นทีมนี้เนาะตัวของอาริมาเนี่ยควรเล่นคู่กับอาร์มอนหรือจูโซปามีดครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเก็บสแต็กง่ายเนาะมันมีการตีที่หลายครั้งนะครับส่วนเราจะเอามาเล่นกับจูโซฮาโลวีนนะครับเพื่อให้มันไหลได้นะครับส่วนตัวหลังเนี่ยถ้าใครบ้านไม่เยอะนะครับหรือว่ามีเซลล์มาโด2เซลล์ก็สามารถใช้มาโดแทนได้เนาะมาโดฟ้าส่วนสล็อตเนี่ยครับเป็นสล็อตฟรีเนาะเราสามารถเลือกเล่นได้ว่าจะเล่นตัวไหนเล่นอาริมะแดงที่เป็นสายดาเมจล้วนแต่ต้องมี2เซลล์นะครับก็สามารถเล่นได้หรือจะเล่นกับตัวอาริมะแสงสายกลางโล่ก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นจูโซคู่กับอาร์มอนแล้วก็คู่กับอาริมะเขียวเลยก็ได้นะครับตัวช่องนี้จะเป็นช่องที่ค่อนข้างจะปล่อยนะครับหรืออาจจะเป็นอาริมะมืดนะครับก็ได้นะครับแต่เขาไม่ค่อยแนะนำอาริมะมืดมันต้องใช้เพื่อนในการเก็บสแต็กเนาะจะทำให้ตัวอาริมะเนี่ยมันขาดขาดมันเก็บสแต็กได้ยากขึ้นนะครับจะเล่นตัวอาริมะแดงเพื่อหนึ่งเลยคือไปใบแพสซีฟเนาะกรณีเจอโนโลเราเจอเป็นเมน CCG ครับเราเลือกที่จะเก็บตัวอาริมะเขาก่อนเลยสวยครับอาร์มอนมีการ์ดขั้น3ครับข้อเสียของทีมนี้เลยเนี่ยคือตัวมันค่อนข้างที่จะใช้เป้าเดี่ยวเยอะนะครับทั้ง3ตัวเป็นเป้าเดี่ยวหมดเลยนะครับส่วนจูโซเนี่ยก็ต้องรอไหลเนาะถึงจะความสามารถได้ดีนะครับถ้าอย่างที่รู้กันเนี่ยตัวจูโซเองเนี่ยถ้ากดการ์ดเนี่ยจะถือว่าเขาเรียกว่ามีความจะเห็นเลยว่าอาริมานี่บางมากนะครับบางเกียบเลยครับบางแบบบางน่าเกลียดเลยครับตัวมันเนี่ยในเมตานี้ก็เป็นปัญหานะครับของอาริมะที่ต้องแก้เราฆ่าจูโซก่อนนะครับอาร์มอนจะยังจะเห็นได้ว่าตัวอาริมะสีแดงยังแรงนะครับยิ่งถ้ามีเซลล์ก็ค่อนข้างที่จะยังเก่งอยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือข้อเสียมันเป็นตัวละครเป้าเดียวนะครับเห็นว่าตัวมันนี่บางเฉียบเลยนะครับอาริมะเขียวเจอสีแดงแรงๆนี่ร่วงนะครับ100%เลยเราเก็บจูโซเขาก่อนครับสวยคาร์บอน
เกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะคอมโบกันเนาะปาบอลเสร็จมีตัวตายจูโซไหลอะไรอย่างนี้หรือว่าจูโซไหลฆ่าตัวได้ตัวหนึ่งก่อนจูโซไหลแล้วอาริมะปาบอลก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวละครอีกฝ่ายตายง่ายขึ้นครับข้อเสียของการเล่น CCG ในตอนนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช่เมนแล้วคุณไปเจอตัวละครที่เขาเป็นเมน RO เมน TCG เมนอันเทเนี่ยเรามีโอกาสแพ้ที่ค่อนข้างสูงนะครับเจอตีนี้เล่นยากครับเราจะเลือกเก็บโอเคเราจะบอกว่าเราจะเจ็บอายาโตะเขียวก่อนเนาะเพราะว่าทาทาเขามีอมตะนะครับของทาทาแดงเนาะคนโนโรอายาโตะเขียวนี่เป็นหนึ่งตัวที่ถ้าเก็บได้ควรเก็บก่อนนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะเป็นภาระในการสู้นะครับสู้ยากครับอายาโตะเขียวเนี่ยยิ่งถ้าใครปั้นไม้สุดเนาะแรงด้วยแล้วก็ตีหมู่ด้วยนะครับนะครับทั้งหมดเราจะไม่ค่อยกดการ์ดจูโซนะครับเราจูโซเราจะมาเน้นยืนไหลมากกว่าครับเป็นไปได้นะครับพยายามกดการ์ดอาริมาแดงเทิร์นแรกเนาะใบแรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเซลล์นะครับใบแรกที่กดเลยเนี่ยมันจะมีลูกบอลครบ5ลูกนะครับจะทำให้ติดขีแน่นอนเนาะแล้วก็ใบที่2ใบที่3เนี่ยก็จะทำให้ได้ลูกบอลกลับมาเก็บเพิ่มนะครับเพราะว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยลูกบอลทั้ง5ลูกก็จะหายไปนะครับเจอเป็นอันเทคุทีมคือจะเห็นได้ว่าอาริมะอย่างแรงนะครับตัวมันยังแรงเวอร์อยู่นะครับอาริมะแดงแค่ว่าถ้าไม่มีบอลนะครับ CP ก็จะค่อนข้างน้อยมากแล้วก็บอลมันเนี่ยค่อนข้างเป็นบอลที่เก่าแล้วเนาะจะทำให้ไม่ได้เพิ่มสเตตัสเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับตัวละครที่เพิ่งได้บอลใหม่ๆใครเป็นเมน TCG กำลังลังเลอยู่ผมแนะนำว่าสุ่มเถอะครับตัวมันควรมีนะครับในทีมโอเคกดยอมแพ้ตัวมันควรมีนะครับถ้าใครไม่ใช่เมนก็ถ้าอยากสุ่มนะครับก็สักลูปหนึ่งนะครับเอาตัวละครติดไว้เนาะเพราะมันเป็นตัว300นะครับการหาเนี่ยมันยากกว่าตัว200ค่อนข้างเยอะควรมีติดไว้นะครับถ้าอาริมาแดงโดนใบพยายามเลี่ยงกันใช้อาริมาแดงนะครับเพราะว่าดาเมจมันจะหายไปเยอะอยู่นะครับจะเห็นว่ามันยังแรงนะครับดาเมจในเมตานี้เนาะมันยังแรงนะครับแต่แค่ว่าเล่นยากครับ CP มันน้อยถ้าคุณไม่ใช่เมนแบบเมน CCG แท้ๆเลยนะครับอย่างกรณีผมเนี่ยไม่ใช่เมน CCG แท้นะครับเพราะว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปที่ RO นะครับไม่ใช่ CCG เนาะแต่ที่เราเห็นพลังเยอะเนี่ยเพราะว่าไส้ในของบ้านมันค่อนข้างแน่นนะครับทั้งม้วนฟิล์มทั้งแท็กติกทั้งอัพศักยภาพองค์กรผู้ผิดครับอัพพรสวรรค์อำนาจนะครับมันค่อนข้างแน่นก็เลยทำให้ตัวละครยังเก่งนะครับแต่ในเรื่องของเซลล์เรื่องของศักยภาพที่ถูกจัดให้มาแบบเป็นเฉพาะแท็กเนี่ยมันสู้คนที่เป็นเมนไม่ได้นะครับเราจะเลือกค่าจูโซก่อนครับจูโซนี่ต่อให้เขาติดหลุมดำก็อย่ามองข้ามนะครับพยายามเก็บจูโซให้ได้ก่อนเลยเพราะว่าจูโซอย่างที่เรารู้กันที่มันอันตรายของจูโซคือแพสซีฟนะครับมันแรง
พยายามอย่าสแปมสติกเกอร์บ่อยนะครับรู้ว่าบางคนอยากชนะเนาะแต่ว่าการสแปมสติกเกอร์บ่อยเนี่ยก็มันจะมีบางคนที่เขาก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ต้องการที่จะเล่นจริงจังเนาะถ้าคุณสู้ไม่ไหวก็แค่ยอมแพ้นะครับถ้าเห็นว่าเราสแปมไปแล้วเขาไม่มีการตอบกลับก็ยอมแพ้ไปเถอะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่เนาะ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ถ้าผมเจอเองแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเนาะผมจะยอมแพ้ให้แหละถ้าแบบส่งครั้งหรือ2 ครั้งหรือเป็นคนในองค์กรอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นในเคสของแบบสแปมอย่างเงี้ยผมก็จะไม่กดยอมเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเมนันเทคุนะครับนกคู่ลุ้งมาเลยครับควันออกโอเคเขายอมครับมันตัวมันค่อนข้างยากนะครับถ้าต้องเจอทีมที่เราต้องเก็บตัวละครพร้อมกันหลายๆตัวเนี่ยน่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าตัวเรามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บหลายตัวนะครับแล้วถ้าจูโซไหลไม่ตายเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกนะครับอย่างเคสเนี่ยครับถ้าสมมุติเราเก็บตัวโนโรเนาะแล้วอายาโตะเขาเนี่ยมันการ์ดเยอะนะครับเราก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะโดนอายาโตะเนี่ยจัดการได้นะครับอายาโตะนี่ยังเป็นตัวที่ยังคงดาเมจแรงนะครับยิ่งถ้าปั้น 3S ของสุดๆแล้วเป็นเมน RP ด้วยเนี่ยตัวมันสามารถพลิกเกมได้นะครับถ้ามีการ์ดขั้น 3ข้อเสียของทีม CCG ตอนนี้คือตัวมันไม่มีการหลุมดำครับข้อเสียเลยคือทีมมันไม่มีการหลุมดำทำให้ถ้าเจอคนที่เน้นเล่นเน้นตั้งรับเนาะใส่โมดิฟายหลุมดำมาเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเล่นยากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องกดการ์ดเพื่อให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับเพื่อให้จูโซกระโดดเนาะจุดประสงค์ของเราอยู่ตรงนี้เราจะกดกันสัก2-3 ตานะครับ2-3 รอบเดี๋ยวเจอทีมที่มันเป็นฟูลนะอย่างเมื่อกี้เราก็จะเจอฟูลCCG ไปคนหนึ่งนะครับ1-2-5เนาะคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครเนี่ยบางทีเราเห็นพลังน้อยๆเนี่ยเราอยากเข้าใจผิดว่าตัวละครเขาไม่แข็งนะครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อัพหลังบ้านกระจายเนาะจะทำให้เราเห็นว่า CP เขาเนี่ยมันกระจุกอยู่ที่ทีมเดียวซึ่งคนที่เป็นเมนเนี่ยพลังจะอยู่ที่ประมาณ125 126 127ประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เวอร์วังแบบ ID องค์ชายที่อยู่ที่13กว่านะครับซึ่ง13กว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็น13กว่าที่มาจากการอัพหลายๆอย่างเนาะแล้วมีทั้งในเรื่องของอัพดาวแบบภาพรวมอัพพลังบ้านอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้ดู CP เยอะนะครับแต่ถ้าเทียบความไส้แน่นเนี่ยองค์ชายก็ถ้าเจอคนที่ไส้แน่นสำหรับเป็นเมน CCG จริงๆในเรื่องของพลัง CCG ล้วนๆเนี่ยเพียวๆก็ฟูยากครับมีโอกาสที่จะแพ้ด้วยซ้ำนะครับถึงพลังจะน้อยกว่าในระดับแบบ100,000หรือเกือบ100,000ก็ตามนะครับจะเห็นว่าอาริมะแดงยังแผงลิ์ได้อยู่นะครับตัวมันยิงซ้ำนี่ครับมันจะเป็นคอมโบกันค่อนข้างดีนะครับถ้าอาริมะปาบอลปุ๊บเลือดเหลือน้อยอาริมะแดงยิงซ้ำมีตัวตายจูโซก็จะโดดไหลนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะคอมโบกันดีนะครับ3ตัวนี้เรียกได้ว่าใครมี3ตัวนี้เนี่ยไปหาตัวที่4แทนอาร์มอนเลยก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าควรเป็นตัวที่มีแพสซีฟตีหลายครั้งเนาะ
มันจะทำให้อาริมะเก็บบอลง่ายนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับอีกสักรอบหนึ่งส่วนตัวคิดว่าอย่างที่บอกไปต้นคลิปครับยังไงก็ควรสุ่มเนาะใครที่เป็นเมน CCG นี่ยิ่งควรเป็นพิเศษเลยส่วนใครไม่ใช่เมนก็สุ่มเก็บไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว300นะมันหายากนะครับบอลแล้วโลอาริมะยิงซ้ำนะครับจูโซกระโดดต่อนะครับนี่จะเป็นคอมโบคร่าวๆนะก็เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวตัวละครเนาะถ้าถามส่วนตัวนะครับผมให้คะแนนรอบนี้นะผมจากโนโรเนี่ยผมให้เลย10ดาวเต็ม5ดาวนะครับส่วนตัวอาริมะเนี่ยผมให้อยู่ที่4.5เต็ม5เนาะหักในเรื่องของ CP นะครับแค่นั้นเลยนะครับถ้ามีเซลล์ประจำตัวมาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่4.8ถึง5เต็มเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้ต้องรอดูว่าเซลล์ประจำตัวมาเนี่ยมันจะทำให้อาริมะกลับมาเฉิดฉายแค่ไหนนะครับซึ่งของที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับขอบเขตอัพเลเวล9เนาะเซลล์ก็จะเป็นเซลล์โจมตีนะครับเน้นเป็นเซลล์โจมตีเลยเป็นโจมตีทั้งหมด10แถวเนาะโจมตี10แถวแล้วก็ modify เป็นหลุมดำหนึ่งนะครับแล้วก็อัพพลังอัพตัวสเตตัสเนาะอัพพลังโจมตีเนี่ย2เม็ดนะครับส่วนศักยภาพเนี่ยใส่เป็นตัวของทุบโจมตีก่อน6เม็ดทุบ2เม็ดนะครับเพื่อรีดดาเมจให้เยอะที่สุดเนาะส่วนในเรื่องของแท็กติกอุปกรณ์กลยุทธ์เนี่ยเราจะใส่เป็นนี่เลยนะครับเป็นสายเปิร์ดล้วนๆเนาะเป็นแท็กติกแดงเนาะก็หลังจากถ้าได้เซลล์ประจำตัวมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวอาริมะอีกรอบหนึ่งนะครับทีมเดิมนะครับเราจะมารีวิวทีมเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้ามีเซลล์แล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดไหมนะครับจะสังเกตว่าคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อาริมะเขียวตีเนาะจะใช้แค่แบบเป็นใบที่3นะครับถ้าไม่จำเป็นนี่จะไม่ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวมันฟันโจมตีไม่ค่อยแรงครับแต่เราต้องตีไปที่3เพื่อให้มันปล่อยบอลครับก็จบกันไปสำหรับการรีวิวเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ติดตามได้ใน YouTube เนาะส่วนใครดูแล้วถูกใจก็กดถูกใจกด Subscribe ได้คุยกันใน Facebook คุยใน YouTube ได้ครับผมถ้าผมมีเวลาตอบผมจะรีบมาตอบนะครับสามารถทักถามกันได้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ